สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สิพาไปเบิ่งหิมะเนาะจ้าเนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงหิมะตกเป็นช่วงหน้าหนาวของสหรัฐเนาะจ้าแล้วก็มันสิมีพายุหิมะเข้ามาไปไสมาไสกับขาวเต็มไปเบิดแล้วจ้าสำหรับมื้อนี้ที่ออกเนาะจ้าออกไปข้างนอกก็เนื่องจากว่าสั่งอาหารไว้ก็เลยจำเป็นต้องไปเอาที่ร้านเนาะจ้าเพราะว่ามันไกลจากบ้านตัวเอง45 นาทีเขาบ่มีเดลิเวอรี่เนาะจ้ามันไกลโพดนะเลยจำเป็นต้องไปเอาเองจ้าเมื่อนี้มาเอาอาหารอยู่ฮันนี่เบคแฮมเด้อจ้ะอันนี้หิมะกลายเป็นน้ำแข็งแล้วเด้อจ้ะตอนนี้ได้อาหารแล้วกลับบ้านกันเนาะจ้ะอันนี้เป็นทางกลับบ้านเนาะจ้ะต่อไปนี้ก็จะมีแต่หิมะจ้ะไปเบิ่งเลยจ้ะ